สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียน5รูปแบบประโยคหรือว่า pattern ที่จะช่วยให้คุณพูดภาษาไทยเก่งมากขึ้นก่อนที่เราจะเริ่มกัน Grace อยากจะบอกว่า Grace มี Patreon page ที่ Grace ทำแล้วก็จะมีอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีแบบฝึกหัดใน Patreon นะคะทุกวิดีโอที่ Grace ทำเป็นภาษาไทยจะมี Patreon พิเศษเพื่อที่จะช่วยให้คนที่อยากจะเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นเรียนภาษาไทยได้เก่งขึ้นรูปประโยคที่1คือไปด้วยไปด้วยนี่คือแอคชั่น2อย่างเกิดขึ้นพร้อมกันตัวอย่างเช่นดูทีวีไปด้วยกินข้าวไปด้วย watching TV while eating food ฟังเพลงไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย listen to music while reading the book ทำอาหารไปด้วยคุยกับเพื่อนไปด้วย cooking while talking to friends รูปประโยคนี้ใช้ในภาษาพูดมากกว่าแต่ว่าที่จริงแล้วคุณมีทางเลือกมากกว่านี้อาจจะใช้คำว่าระหว่างที่ก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นในตัวอย่างแรกดูทีวีไปด้วยกินข้าวไปด้วยคุณสามารถพูดว่าดูทีวีระหว่างที่กินข้าวฟังเพลงระหว่างที่อาบน้ำรูปประโยคที่2คือยิ่งก็ยิ่งภาษาอังกฤษคือ the more the more ตัวอย่างเช่นยิ่งพูดยิ่งเจ็บหัวใจ the more you talk the more it's hurting me ยิ่งสะอาดยิ่งดี the cleaner the better ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งต้องกินของที่ดีต่อสุขภาพ the older you get the healthier you have to eat รูปประโยคที่3คือยังไม่ทันก็ในภาษาอังกฤษคำนี้คือ I didn't get to do something but then something already happened ตัวอย่างเช่นยังไม่ทันพูดจบเขาก็ไปแล้ว I didn't even finish what I'm saying he's already gone ยังไม่ทันเริ่มทำงานก็ถูกไล่ออกแล้ว I didn't even start working here yet but I already got fired รูปประโยคที่4คือพอปุ๊บก็ปั๊บตัวอย่างเช่นพอถึงบ้านปุ๊บก็เข้าห้องน้ำปั๊บ right when I got home I went to the bathroom right away พอพูดเสร็จปุ๊บก็ไปปั๊บเลย right when I finish what I'm saying he's gone right away พอดูหนังเสร็จปุ๊บก็หลับปั๊บเลย right when I finish watching movie I fall asleep right away แล้วก็สุดท้ายคือรูปประโยคที่5ไม่อยากเชื่อว่าส่วนมากคนที่พูดภาษาอังกฤษได้จะพูดผิดตลอดส่วนมากจะพูดว่าเชื่อไม่ได้คือ I can't believe แต่ว่าที่จริงแล้วไม่ใช่เชื่อไม่ได้เพราะว่า I can't believe หมายความว่า I don't want to believe เพราะฉะนั้นเวลาคุณอยากจะพูดว่า I can't believe it ภาษาไทยคือไม่อยากเชื่อ literally I don't want to believe ตัวอย่างไม่อยากเชื่อว่าเธอจะทำแบบนี้ I can't believe that you would do this ไม่อยากเชื่อว่าเธอเป็นคนแบบนี้ I can't believe that you're this type of person ไม่อยากเชื่อว่าวันนี้ฝนจะตก I can't believe that today will rain หวังว่ารูปประโยคพวกนี้จะช่วยให้คุณพูดภาษาไทยเหมือนกับคนไทยมากขึ้นแล้วก็พูดได้อย่างมีอิสระมากขึ้นขอบคุณมากค่ะที่ดูแล้วก็เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย